งี้นะใช่ไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้ว่าอะไรกายที่ใจไปเร็วเป็นไงก่อนหน่อยท่าตรงกลางแล้วเป็นไงนะใช่ไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้ว่าอะไรกายที่ใจไปเร็วเป็นไงก่อนหน่อยท่าตรงกลางแล้วยายก่อน หัวหอมได้นี่ ยายก่อนวันนี้แม่ก่อน แล้วจุ๊บก่อนจุ๊บทีนึงไม่ใช่จุ๊บอยู่อ่ะจุ๊บ เกิดทำไมยายก่อน หัวหอมได้นี่ ยายก่อนวันนี้แม่ก่อน แล้วจุ๊บก่อนทีนึงไม่ใช่จุ๊บอยู่อ่ะจุ๊บ เกิดทำไม วันเดียวได้2ที่นี่เลยนะลอยกระทงลอยกระทงลอยกระทง